เดี๋ยววันนี้จะพามาดูห้องอาหารบนเรือสำราญครับจะกินพื้นที่บริเวณชั้น4ชั้น5ท้ายเรือครับตรงนี้ก็เป็นที่เป็นกระจกเขียวๆตรงนี้ก็จะเป็นวิวมองออกมาข้างนอกได้นะเวลาเรือวิ่งนี่ครับหรูไหมครับตกแต่งดีเหมือนบนบกเลยครับข้างล่างก็จะมีเป็นชั้น4ครับแล้วก็ชั้นที่ผมยืนอยู่ก็คือชั้น5ครับชั้น6ก็จะมีอีกชั้นหนึ่งเป็นแบบสเปเชียลแล้วก็เป็นบาร์ด้วยครับที่นี่เรียกว่าเมนดิเนิ่งรูมครับอยู่ท้ายเรือนะครับกินในนี้ต้องจ่ายเงินนะครับจะมีเมนูให้สั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้แต่ถ้าใครไม่อยากกินจ่ายเงินตรงนี้ก็ชั้น11ก็จะมีวินแจมเมอร์หรือว่าเป็นบุฟเฟ่สำหรับแขกครับฟรี3มื้อทุกวันครับแต่ที่นี่ก็อาหารก็จะหลากหลายกว่าครับมีให้สั่งมีให้เลือกเยอะกว่าบางทีมาเป็นคู่รักมาเป็นครอบครัวอยากมาดินเนอร์ด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนเรือเนี่ยต้องซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับไม่สามารถซื้อแบบซื้อปลีกได้ครับต้องซื้อแบบแพ็กเกจ1ทริปเนี้ยสามารถดื่มได้เท่าไหร่เขาก็จะมีกำหนดไว้ครับตรงนี้ก็จะมีไวน์ด้วยพอดีวันนี้ผมมีบรีฟฟิ้งเกี่ยวกับMaster 2.0 การช่วยเช็คอินแขกในนี้ครับก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันครับถ้าลำใหญ่กว่านี้ก็จะชั้นก็จะเยอะกว่านี้ก็พื้นที่ก็จะเยอะกว่านี้อีกครับแต่วิวผมว่าสู้ลำเล็กไม่ได้ครับถ้าเป็นลำใหญ่เนี่ยรอบๆข้างจะเป็นเรือชูชีพหมดเลยจะไม่เห็นวิวขนาดนี้